ขบวน342นะครับรถเสียไฟไหม้ TA ไฟไหม้นะครับขนถ่ายผู้โดยสารไปขึ้นขบวน318หมดเลย4123ครับอันสตอมไปช่วยมา4560รถเสียนี่คือขบวน342ครับจากชุมทางแก่งคอยยังมีผู้โดยสารขึ้นอยู่นะแต่เมื่อเช้านี้ขนถ่ายไปขึ้นกับขบวน318หมดเลย